แล้วองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสร้างพระบารมีนาน4 อสงไขยกำไรอีกแสนกับได้พระธรรมคำสั่งสอนมานำทางให้เราพ้นทุกข์ที่ใต้ลมโพพฤกษ์ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลาเมื่อเพ็ญกลางเดือน 6ก่อนพระพุทธศก45 พรรษาเป็นสัจฉิกาบัญญัติเกิดขึ้นพร้อมๆกับการที่ตรัสรู้ชื่อว่าพุทโธพุทโธผู้ประเสริฐโอกาสวาสนาของเราและท่านได้พบพุทโธผู้ประเสริฐเรียกว่าไม่เสียเวลา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อพบธรรมแล้วเปล่งวาจาว่าอเนกชาติสังสารังสันทาวิสังอนิวิสังแปลว่าเมื่อเรายังไม่พบญาณได้แล่นท่องเที่ยวไปสงสารเป็นอเนกชาติใครจะมาบอกว่าพุทธวจนะคำสอนเราปฏิบัติได้อย่างนี้นะทำอย่างนี้นะทำได้อย่างนี้อย่างนี้อย่าเชื่ออย่ารับรองแต่อย่าไปคัดค้านเขาแล้วก็ลองทำดูต้องเป็นปัจจตังรู้เฉพาะตนแล้วจะไปให้ใครยืมก็ไม่ได้จะไปให้ใครได้อันนี้โชคดีเรามีวาสนา5 นาทีไม่รู้ละนั่งเนี่ยชั่วช้างกระดิกหูชั่วงูแลบลิ้นเนี่ยโอ้อานิสงส์นี่ไม่รู้เท่าไหร่เพราะว่าเราสร้างพระบารมีมานานจึงได้มานั่งสมาธิได้ไพเราะเบื้องต้นไพเราะท่ามกลางไพเราะที่สุดพร้อมทั้งอัฏฐะและพยัญชนะโยมต้องเข้าใจตรงนี้นะอัฏฐะก็คือดินก้อนเนี้ยที่เราอยู่เนี่ยพยัญชนะก็เครื่องใช้ไม้สอยที่เราบริโภคนี่เนี่ยเป็นที่หลอมของเราอดีตเราต้องรู้อดีตตรงนี้สำคัญมากทุกเกิดอดีตแล้วก็ปัจจุบันที่กำลังอยู่นี่อนาคตที่เราเห็นกันตาเนื้อนี่เป็นขี้เถ้าคนละกองไม่มีอะไรเลยอดีตต้องนึกถึงค่าน้ำนมข้าวป้อน7 วันแรกตัวเราเนี่ยเหมือนน้ำล้างมือ7 วันต่อมาเหมือนน้ำล้างเนื้อ7 วันต่อมาเป็นก้อนเลือดเมื่อเป็นก้อนเลือดแล้วแม่เนี่ยเป็นผู้หลอมเอาพยัญชนะที่บริโภคที่เขาเรียกไอ้นั่นไอ้นี่นะหลอมพอเข้าปากมาแล้วเป็นอัฏฐะ พอเห็นตรงนี้ก็จะได้สักกายทิฏฐิเห็นกายในกายว่าเราเกิดจากธาตุทั้ง4มีดินน้ำลมไฟแล้วแม่เป็นเผ่าพันธุ์เป็นผู้ให้กำเนิดเรามาที่แรกเรามาอยู่ที่บิดาก่อนคุณของบิดาจึงมี21มารดามีแค่12แต่มารดาเป็นผู้หลอมเลี้ยงเรามาถ้าเห็นทุกข์เกิดตรงนี้แล้วก็เจอความไม่เที่ยงแต่มันเห็นตามสัญญาก่อนนะแล้วพอมรรคเกิดขึ้นแต่นี้ก็เขาเรียกว่าญาณภาษาพูดอย่างอื่นไม่มีเป็นปัจจตังเมื่อรู้ตรงนี้แล้วแต่นี้ก็เจริญเขาเรียกว่าเข้าถึงทางได้เป็นกัปตันแล้วนำผู้อื่นข้ามฟากได้ ไม่รู้ละอะไรที่รอบกายเราเนี่ยเป็นพยัญชนะแล้วก็พอเห็นตรงนี้จริงๆได้สกายทิฏฐิแล้วจะเห็นการเกิดดับสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับเป็นของธรรมดาหมดไม่ว่าผลหมากรากไม้บ้านเรือนบ้านช่องของที่ก่อสร้างและของที่มีวิญญาณแต่อยู่เราอาศัยธรรมชาติมหาภูตรูปคือดินน้ำลมไฟเป็นสังขารโลกอันนี้ไม่ไปนิพพานแต่เราเป็นกฎแห่งกรรมที่การกระทำไว้ที่เรานั่งอยู่ในเนี่ยเรากินของเก่าไม่มีการเดือดร้อนแล้วยิ่งอยู่อย่างนี้นี่อยู่สงฆ์อยู่กระสงฆ์กินกระสงฆ์อะไรไม่มีหนี้เลยไม่มีหนี้สงฆ์ถูโน่นถูนี่ถูนั่นหน่อยเพราะว่าวัดนี่เป็นของพระพุทธเจ้าจำนำใครไม่ได้เข้าจะไม่ได้อันนี้ก็ได้อานิสงส์แล้ว เราให้เห็นกายในกายในกายเนี่ยเราดูตั้งแรกเลยตั้งอดีตที่อยู่ในครรภ์มารดาเหมือนน้ำล้างมือเนี่ยแล้วแม่เป็นผู้หลอมเรื่อยมาพอคลอดออกมาเห็นในมรรคปะเนี่ยตัดสายสะดือเห็นหมดเลยหลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็นโกนผมไฟอาบน้ำแบ่งตัว
ตรงนั้นเห็นทุกข์เกิดถ้าไม่ได้บิดาหมอตำยาก็ตายแล้วตอนนี้ก็เห็นความไม่เที่ยงทุกสิ่งทุกอย่างเราจะไปยึดถือไม่เที่ยงหมดตอนนี้จะเข้าถึงสกายทิฏฐิจะเห็นตรงเนี้ยอภิเยสัมปโยโคทุกโขความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็ไม่เป็นทุกข์อภิเยหิวิปโยโททุกโขความพลาดพลาดจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็ไม่เป็นทุกข์เนี่ยนางปดาจาราเห็นได้โสดาปฏิมัก เพราะกายของเรานี่มีดินน้ำลมไฟและที่บริโภคก็เป็นอัฏฐะชื่อเดียวอีตรงนี้ต้องจำไว้ตามสัญญาก่อนข้างนอกรูปรสโผฏฐัพพะกลิ่นเสียง6ข้างในตาหูจมูกลิ้นกายใจ6แล้วตัวรู้อยู่ตรงกลางอีก6เป็นธาตุ18กระทบกันอยู่เรื่อยเลยแล้วมันมีสังขารอีกตัวคอยปรุงแต่งจิตตสังขารถ้าเรารู้เท่าทันตรงนี้ก็เจอธาตุกระทบกันตัวรู้ก็ธาตุรู้ถ้าเราดับจิตตสังขารตัวนั้นมันตัวปรุงแต่งพอเจออะไรแล้วมันชอบปรุงแต่งพอเห็นคนหูมันชอบไปรับอารมณ์มาตามันชอบไปรับอารมณ์มา ถ้าเรารู้จักตรงนี้ก็รู้เท่าทันสังขารสิ่งไม่ดีเราไม่ต้องปรุงแต่งหยุดเลยแล้วจารุเปกขาญาณก็จะโผล่ขึ้นมาทีนี้อะไรกระทบก็ดับอะไรกระทบก็ดับตรงนี้แล้วโอ้โหจะสุขที่แท้จริงแล้วน้ำตาท่วมท้นหมดละตรงเนี้ยแล้วเราก็สาวไปเรื่อยๆว่าอะไรมั่งที่จะอยู่ได้ในโลกนี้ก็อยู่อัฏฐะก้อนเดียวเกิดขึ้นแล้วก็ดับสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับอันนี้เข้าถึงวิปัสสนาแต่ยังไม่โอนโคตรถ้าเราโลภเราอธิษฐานอะไรโลภแล้วฌานจะเสื่อมพอฌานเสื่อมแล้วตอนนี้เหมือนพระเทวทัตเพราะยังไม่ข้ามโคตรเป็นโลกิยะแต่อธิษฐานได้ต้องรู้ว่าแล้วยังเป็นปัจจุชนอยู่ถ้าโอนโคตรจะต้องถึงนามรูปังอนัตตาจึงจะรู้แล้วกระทบกระแสพระนิพพาน อย่างนี้เขาเรียกว่าดีที่สุดแล้วอย่างวัดเราเนี่ยไม่ต้องไปนั่งห่วงว่าจะต้องยังลำบากต้องใช้เงินต้องใช้ทองไม่ต้องใช้อะไรเพราะว่าเราอยู่กินกระสงอยู่กระสงรักษาของสงฆ์บำรุงศาสนารับใช้พุทธเจ้าสร้างความดีให้แก่ตัวเองและผู้อื่นตรงนี้สำคัญมากแล้วก็ไม่เดือดร้อนแล้วว่าเราก็มีเงินทองเยอะแยะอาหารไม่ต้องห่วงช่วยกันทำกันแล้วกันทุกสิ่งทุกอย่างเราดูความจริงทั้งหลายที่มีเนี่ยมันไม่จริงถ้าจริงคือความว่างเปล่าแล้วอันนี้เป็นวัตถุแต่เป็นมงคลวัตถุที่เป็นมงคลที่เราเหยียบย่ำนั้นไม่เป็นมงคลเราก็พอรู้ตรงนี้แล้วเอาไปไหนไม่ได้เลยพอถึงเวลาเข้าถึงแต่ทางขับอาหารชอบอะไรชอบว่าส่งคืนให้อยู่ในธรรมชาติเนี่ยเราอยู่มาเป็นอเนกชาติเหมือนพระพุทธเจ้าพบมันเนี่ยญาณในภาษาพูดอย่างอื่นไม่มีเป็นปัจจตังรู้จำเพาะตนแล้วก็นึกถึงบิดามารดาทั้งสององค์ข้าวนานนมข้าวป้อนแล้วที่นั่งสมาธิถ้าท่านมีทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์ถ้าท่านมีสุขก็ขอให้มีสุขแล้วแผ่บุญไป6 ล้านโยชน์โดยรอบสมันตาทิศใหญ่4ทิศเล็ก4ทิศเบื้องล่าง1เบื้องบน1แล้วพอเรารักษาศีลได้หรือทำอะไรได้ที่เรารู้แล้วขอให้ผู้อื่นรู้ด้วยที่เรายังไม่รู้ขอพระเจ้าประทานญาณไพเราะที่สุดให้เรารู้ด้วยตอนนี้ก็ดีแล้วใจก็กว้างไม่มีตอนนี้มันเข้าถึงโสดาก็ไม่มีแล้วตัณหาไม่มีที่เกาะสีกาผู้ชายเหมือนกันหมดแล้วปัญหาไม่มีที่เกาะรู้เท่าทันทั้งขานหมดเพราะเห็นธาตุแล้วเกิดจากธาตุทั้งหมดเลย นี่ก็ถ้าโอนไปก็ตอนนี้ก็เห็นของเก่าญาณก็เกิดเห็นอดีตปัจจุบันนี่เห็นตลอดรายการอนาคตก็รู้แล้วเครื่องติดไปนั่งสมาธิตรงไหนก็มีญาณภาษาพูดเราจะพูดกันยังไงก็ไม่ได้หรอกยืมก็ไม่ได้เช่าก็ไม่ได้ถ้าหากว่าขายได้เนี่ยฝรั่งมาซื้อสมาบัติกันโอ้
มีเงินแยะถ้าเราอยู่ในจุดนี้นะเรานึกอยู่เสมอว่าเรามีบุญกุศลนำมาเกิดตอนนี้ก็เกิดหิริเกิดความละอายเกรงกลัวต่อบาปต่อไปก็หลีกเลี่ยงบาปเรื่อยน้ำก็บุญก็เติมไปเรื่อยเพราะบุญนั้นตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้บาปนั้นต้องไปใช้กรรมไปอบายภูมิ4เปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานกามาวจรนี่มี11ภูมิพอหลุดจากตรงนี้ก็ไปรูปพรหมอีก16ภูมิแล้วอรูปพรหมอีก20อันนี้เขาเรียกว่าวัฏฏะวน3มีพระอาทิตย์ดวงนี้ดวงเดียวในโลกนี้พระอาทิตย์หลายดวงเยอะแยะมากมายเขาเรียกว่าจักรวาลพอเราเข้าถึงตรงนี้เขาเรียกว่าเหนือจักรวาลเหนือโลกตามพุทธเจ้าทันพระโมคคัลลาเป็นพระอรหันต์อากสาวกออกไปแล้วกลับไม่ถูกพุทธเจ้าต้องแสดงรัตมี6ประการขึ้นมากว้างขวางใหญ่ไพศาลมีพุทธเจ้าองค์เดียวที่รู้โลกนี้มีการเกิดดับเป็นของธรรมดาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเหล่านี้แล้วก็พุทธคุณนั้นต้องสวด คำว่าละหังนี่พระองค์สิ้นอัตวะกิเลสเครื่องเศร้าหมองที่ดองอยู่ในสันดานกับทั้งวาสนาทรงพระกรุณาสั่งสอนสัตว์ในข้อปฏิบัติทางมนุษย์ทางสวรรค์และทางนิพพานนะโมที่ตั้งกี้เนี่ยเมก็แปลว่าเราอัฏฐะจงมีแต่เห็นอัฏฐะเห็นดินก็แต่นี้ก็จบแล้วเห็นน้ำเห็นลมเห็นไฟจบมีการเกิดดับจิตก็สงบแล้วรู้มัชฌิมาปฏิปทาจะเอาอะไรก็เอาพอเหมาะพอควรถ้าไม่เหมาะควรนะตัวโลโภแล้วก็ตัวอยากตอนนี้พอรู้ปฏิปทาแต่นี้ความอยากดับไปหมดทุกข์ก็ดับไปหมดตอนนี้จิตสงบเย็นสบายแล้วก็เจริญขึ้นไปเราจะรู้ของเราเองไปบอกใครเขาก็ไม่รู้แล้วก็ห้ามอวดถ้าอวดแล้วไม่ดีถ้าเขาเกิดไม่เชื่อแล้วเขาก็เป็นบาปด้วยพระเจ้าห้ามไม่ให้อวดแต่เรารู้เขาแต่เขาไม่รู้เราเราจะบอกให้เขารู้ไงเขาก็ไม่รู้เพราะขึ้นอยู่ในฐานะนี้นะโสดาปัตติยังคะทุกคนไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะไม่ถึงนิพพานเนี่ยนั่งอยู่ในฐานที่นี้ถึงหมดถ้าเราหลุดจากตรงนี้ไปเราไปอยู่สวรรค์6ชั้นนี่กุศลนำมาเกิดแล้วกำลังทำนี่กุศลนำไปเกิด6ชั้นแล้วก็รอสียะไม่ตายถ้าเราได้พบญาณในปัจจุบันนี่ก็ไปพรหมเลยพอไปพรหมตอนนี้ก็ไม่ลงมาแล้วไม่ไปแล้วสวรรค์6ชั้นสบายเนี่ยโชคดีเราได้เกิดมาได้พบพุทโธผู้ประเสริฐได้พบพุทธเจ้าแล้วได้พบพระธรรมคำสั่งสอนแล้วตอนนี้สงฆ์ก็ยังมีพอต่อไปถึง 3,000 ปีทีนี้หายากเขาของเรานี่มีพร้อมบาทบริขารไตรจีวรเนี่ยทำ20 บาทพอแล้วพอถึงตอนนั้นพุทธเจ้าบวชเองหิท่านจงเป็นภิกษุมาเถิดแค่คาถา4 บาทหลุดพ้นหมดแล้วบาทไตรจีวรก็มาเองผมก็ไม่ต้องปรงหลุดเองหมดตอนที่พุทธเจ้าบวชนะหลุดเป็นโกรธแล้วตอนนี้ยติจตุตกรรมก็สอนดินก้อนเดียวอยู่นั่นน่ะเกสาโลมานักขาทันตาตะโตก็ดินตัดออกแล้วเป็นดินหมด ยังไม่รู้ยังไม่ได้เจอยานแต่รู้ตามสัญญาก่อนรู้สัญญาแล้วมันเหนื่อยนายมันคลายวางพอโผล่ขึ้นมาก็ตื่นเนี่ยแต่เนี้ยโสมนัสเวทนาน้ำตาไหลพร่าหมดแล้วดีใจมากนี่ธรรมก็เจริญ ตอนนี้หลีกเลี่ยงออกจากหมู่คณะแล้วไปหาที่วิเวกอย่างเดียวอยู่ฐานะลึกไปเรื่อยดีที่สุดตอนนี้น้อยแล้วมีแต่เขาประจบประแจงก็ไม่ดีถ้าจริงๆแล้วนะดินก้อนเดียวแท้ๆเลยเนี่ยเราต้องเดินไปหาขี้เถ้าคนละกองแต่เมื่อยานเกิดขึ้นเรารู้เลยเป็นคน2 ภพปัจจุบันนี่เราก็อยู่งี้พอดับปุ๊บเราก็ไปสู่พรหมแล้วนี่ก็เรียกเข้าสังโยชน์เบื้องบน
ถ้าได้ฟังธรรมจักรบ่อยๆก็ดี แล้วสวดพุทธคุณบ่อยๆก็ดี ไม่มีหรอกนะที่อื่นเขาจะประจบประแจงแล้วเขาพูดไปตามเครื่องในมันไม่มีพูดไปตามพระปริยัติถ้าข้างในมีทำแล้วถามอะไรก็ตอบได้หมดไม่มีเพราะว่ารู้แจ้งเพียรหน่อยหนึ่งเพียรทำความดีเท่านั้นเองแล้วพอต่อไปมันเขาเรียกว่าโสมนัสเวทนามันผุดขึ้นมาตอนนี้ก็อยู่ครองเรือนไม่ได้แล้วต้องมาอยู่อย่างเงี้ยนี่ก็เจริญอยู่งี้แล้วก็จะต้องหลีกเลี่ยงออกจากหมู่คณะด้วยหาที่เงียบสุขไม่มีแห่งอวดรู้แล้วรู้จริงเพราะไม่มีอะไรทุกคนเอาอะไรไปไม่ได้เลยที่ตาเนื้อมองเห็นเป็นขี้เถ้าคนละกองทั้งนั้นแล้วก็อยู่กับดินพอเกิดญาณตรงนั้นตอนนี้เราก็รู้แล้วไม่ไปแล้วสวรรค์6 ชั้นไม่ไปแล้วดับปุ๊บเราก็หลีกเลี่ยงออกจากกายก็เรียกว่าเจอมรรคแล้วเสด็จทันไรในตาอัสดางคิกมรรคนั่งคู่บัลลังก์อยู่อย่างเงี้ยแต่ไปได้แล้วตอนนี้ก็เวทนาก็ดับรูปเวทนาสัญญาสังขารดับหยุดโชคดีเพียรหน่อยเพียรมาตอนนี้เดี๋ยวพระของเราเอาให้เทศเรื่องศีลเรื่องอะไรให้นั่นๆก่อนแล้วเดี๋ยวพ่อสบายดีแล้วก็เทศอันนี้ไปรับไอ้นั่นมาที่บ้านท้าวเวสสุวรรณเลยแพ้ภูมิแพ้นั่นก็ถ้ามีอย่างนี้นะมีอะไรมาไต่มาตอมที่หน้ามีแสงสว่างบ้างมีกายหนักมีกายเบาต้องให้บอกว่าเป็นอนิจจังไม่เที่ยงแล้วก็ดับไปเป็นทุกข์บังคับไม่ได้สุดท้ายเป็นอนัตตาต้องเอาไตรลักษณ์เนี่ยเข้าประกบไว้เรื่อยๆอนิจจังทุกขังอนัตตาอะไรมันจะเกิดมันก็เกิดอะไรมันจะแตกมัน